ครับ4กับดักของชนชั้นกลางนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดวันนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับท่านที่ชมย้อนหลังด้วยนะครับผมระวีโรจน์นะครับในนามของบริษัทเมทาลินพูนทรัพย์999จำกัดก็มาเจออีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีเนื้อหาสาระนะครับพร้อมกับมาพูดคุยนะฮะกับทุกท่านเลยนะครับอย่างที่เราขึ้นหน้าจอบอกทุกท่านไปนะครับว่า4กับดักของชนชั้นกลางนะครับนั่นก็หมายถึงว่าการที่เราเนี่ยประกอบธุรกิจอาชีพหรือนักธุรกิจนะครับหรือว่าท่านที่เป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือว่าท่านที่เป็นข้าราชการนะครับ4กับดักนี้นะฮะมันก็สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้นะครับเราจะสังเกตนะครับว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับหรือณปัจจุบันนี้เลยนะครับเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยมีกับดักในตัวเองของชนชั้นกลางนะครับไปจนถึงชนชั้นล่างนั่นก็คือคนที่มีเงินน้อยมากกว่าเรานะครับเรามาดูกันนะครับว่าทำไมทุกวันนี้คนรวยถึงรวยขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ได้ติดกับดักของ4หัวข้อนี้เลยที่ผมจะบอกแต่วันนี้ผมมาเพื่อให้เรานะครับเข้าใจในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถแก้ปัญหาสิ่งต่างๆพวกนี้ได้นะก่อนที่เราจะไปลงลึกกันนะครับอยากจะบอกกับทุกท่านนะฮะหรือว่าพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับว่าณปัจจุบันนี้เองผมนะครับในนามของบริษัทเมทาลินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับผมเองก็ประกอบธุรกิจอาชีพในเรื่องของการเกษตรนะครับซึ่งผมส่งเสริมอาชีพนี้นะฮะมาตลอดต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่8คือปีนี้นะครับทุกครั้งทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นอยู่แต่ด้วยที่เรามีความมุ่งมั่นนะครับด้วยที่เรามีความตั้งใจนะครับเราก็เลยต้องผ่านพ้นนะครับวิกฤตหรือผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนะฉะนั้นวันนี้แหละครับ4กับดักที่ผมจะมาตอบโจทย์นะครับแล้วก็ให้เนื้อหาดีๆให้กับทุกท่านที่รับชมไลฟ์สดผมนะครับหรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังนะครับการที่ผมนะฮะประกอบธุรกิจอาชีพในเรื่องของโกโก้นะฮะกับเรื่องหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวโกอินเตอร์คือผมทำธุรกิจอาชีพนี้2โปรดักต์นี้นะครับมาอย่างยาวนานต่อเรื่องอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าผมจะไปลงพื้นที่ไม่ว่าผมจะไลฟ์สดไม่ว่าผมจะตรวจเยี่ยมแปลงนะครับเพื่อพูดคุยนะครับกับทุกท่านแล้วก็กับพี่น้องเกษตรกรนะฮะอย่างน้อยๆผมเองมั่นใจนะครับว่าในสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้เนี่ยผมยังทำแบบนี้อยู่ตลอดต่อเนื่องนะครับเรายืนหยัดนะครับเรามีความตั้งใจทำในอาชีพของเราเองนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นทำแบบนี้มาตลอดนะฉะนั้นฝากคลิปนี้นะครับไปถึงทุกท่านนะครับที่ชมย้อนหลังหรือท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดผมวันนี้เลยนะครับก็อย่างน้อยๆนะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอาชีพธุรกิจที่ผมทำเนี่ยมันก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีกำลังในเรื่องของเงินนั่นก็หมายถึงว่าท่านที่อยู่อาจจะเป็นชนชั้นกลางชนชั้นสูงนะครับหรือท่านที่เป็นชนชั้นล่างนะครับทุก3ชนชั้นนี้นะครับมันก็สามารถที่จะบอกให้ทุกท่านได้รับรู้นะครับว่าอาชีพเรื่องการเกษตรเนี่ยมันทำได้หมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าขอให้เรานะครับเข้าใจในสิ่งที่ผมจะนำเสนอตรงนี้ให้กับทุกท่านนะครับนะข้อ1นี้นะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับการที่เราเนี่ยคิดในเรื่องของเงินเท่ากับเวลานะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความคิดที่ผิดนะครับเงินเท่ากับเวลามันเป็นความคิดที่ผิดนะครับผิดยังไงนะฮะเราลงมาดูกันนะครับเราเองก็เคยได้ยินอย่างนี้อยู่ตลอดใช่ไหมครับว่าถ้าเราไม่ขยันก็ไม่ได้เงินนะครับถ้าเราไม่ทำงานก็ไม่ได้เงินถ้าเราไม่มีความคิดสิ่งใหม่ๆของตัวเราเองเนี่ยเราก็ไม่ได้เงินนะฮะเอาจริงๆแล้วนะครับเขาบอกว่าการที่เงินเท่ากับเวลาเนี่ยให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับเพราะอะไรฮะมันจะเป็นกับดักกับตัวเราสังเกตนะครับว่าคนรวยๆเขาจะไม่คิดอย่างนี้นะครับความสำคัญของคนรวยๆเนี่ยเวลามันจะสำคัญมากกว่าเงินนะฮะอันนี้ก็บอกกับทุกท่านได้เลยนะครับว่าให้เราเปลี่ยน
เปลี่ยนความคิดของเราใหม่นะครับจริงๆแล้วเวลาเนี่ยมันสำคัญมากกว่าเงินเพราะอะไรครับเพราะว่าเราดูนะครับว่าคนรวยเนี่ยเวลาวิธีคิดของเขาเนี่ยเขาจะเอาเวลาเนี่ยเป็นตัวตั้งมากกว่านะครับอย่างเช่นทุกวี่ทุกวันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเวลาเท่านั้นมันจะเป็นตัวช่วยเขาทำให้เขาเนี่ยมีเงินมากขึ้นทำให้เขาร่ำรวยมากขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งนะฮะชนชั้นกลางหรือชั้นล่างเนี่ยส่วนมากเราจะเอาเงินเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้แหละครับเขาถึงบอกว่ามันเป็นกับดักที่ผิดนะครับเราต้องเอาเวลาเนี่ยเป็นตัวตั้งก่อนมันจะสำคัญมากกว่าการเงินอันนี้ผมคิดว่าตัวนี้นะฮะมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าอย่างเราเนี่ยชนชั้นกลางหรือชนชั้นล่างเนี่ยส่วนมากเราไม่ได้คำนึงถึงว่าเวลามันจะสำคัญกว่าเงินเราจะคำนึงว่าเงินมันสำคัญกว่าเวลาฉะนั้นให้เราลองเปลี่ยนความคิดนะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ดูนะครับว่าทำไมเวลามันถึงสำคัญกว่าเงินเพราะลองไปดูนะฮะลองศึกษาดูแล้วก็เรียนรู้จากคนที่เขารวยที่เขามีเงินอยู่เยอะๆเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงครับว่าเขาเนี่ยจะเอาเวลาเนี่ยเป็นตัวตั้งก่อนเลยนะอย่างเช่นการที่เขาประกอบธุรกิจอาชีพอยู่เนี่ยทุกวันที่เขาตื่นมาเนี่ยเขาจะมาดูแล้วครับว่าเวลาเริ่มทำงานกี่โมงของเขาเนี่ยเขาจะต้องคิดอะไรบ้างเขาจะต้องบริหารการจัดการยังไงบ้างนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องจริงๆนะฮะเขาจะต้องมาดูนะครับว่าเวลาของเขามีนัดหมายตรงไหนไหมมีเรื่องต้องคุยกับลูกค้าไหมนะครับมีเรื่องที่เขาจะต้องไปอบรมความรู้ของเขาไหมนะเช่นเดียวกันเหมือนที่ผมส่งเสริมอาชีพทุกวันนี้เรื่องโกโก้กับหมากนะฮะทุกวันทุกเช้าผมก็ต้องมานั่งดูนะครับว่าวันเนี้ยผมมีอะไรทำบ้างนะครับผมอยู่นอกพื้นที่ผมอยู่ต่างจังหวัดผมต้องทำยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ผมเนี่ยใช้การบริหารเวลาตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันสูญสิ้นเปล่าไปโดยการที่ผมมาทำการไลฟ์สดมาพูดคุยนะครับอย่างน้อยๆก็ได้พูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้กับปลูกหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวโกอินเตอร์นะครับหรือว่าอย่างน้อยๆผมได้พูดคุยกับอีกหลายท่านที่มาชมไลฟ์สดผมในวันนี้นะครับหรือว่าอีกหลายท่านที่ชมย้อนหลังเพราะอะไรครับเวลาที่ผมเนี่ยเอาเป็นตัวตั้งมากกว่าเงินเหมือนที่เขาบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยผมใช้เวลาตรงนี้มาเพื่อพูดคุยนะครับมาเพื่อบอกกล่าวมาเพื่อชวนนะครับแล้วก็กับธุรกิจอาชีพที่ผมส่งเสริมเนี่ยมันก็จะควบคู่กันไปนะครับโดยการที่บางท่านเนี่ยสงสัยนะครับว่าเวลาที่ผมมีเนี่ยผมก็เอามาทำการไลฟ์สดนะครับเพื่อบอกกับทุกท่านแล้วก็บอกบางท่านนะครับว่าถ้าท่านไหนสนใจนะครับสนใจที่อยากมีในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวของตัวเองบ้างกับเรื่องการเกษตรนะครับหรือท่านไหนที่สนใจนะครับในเรื่องของอาชีพเกษตรอยากจะปลูกโกโก้อยากจะปลูกหมากนะครับวันนี้มันก็เลยทุกอย่างมันต้องควบคู่กันไปฉะนั้นมันเป็นเรื่องถูกต้องครับว่าการที่เราบอกว่าเงินเท่ากับเวลาเนี่ยเงินมันสำคัญกว่าแต่จริงๆแล้วก็ให้เปลี่ยนความคิดนะครับว่าเวลามันจะสำคัญมากกว่าเงินเพราะถ้าเราไม่เป็นคนที่บริหารการจัดการเรื่องเวลาให้ดีนะครับไม่บริหารการจัดการว่าเวลาเนี่ยมันสำคัญอะไรบ้างเงินมันก็จะไม่ตามมานะแต่อีกมุมนึงส่วนมากชนชั้นกลางกับชั้นล่างเนี่ยไปติดกับดักในเรื่องที่เงินมันสำคัญกว่าเดี๋ยวต้องหาเงินก่อนต้องรีบหาเงินจะได้ไปทำนู่นทำนี่ได้นั่นแหละครับเขาถึงบอกว่ากับดักพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจผิดนะครับก็ให้เราเข้าใจใหม่นะครับว่าเวลามันจะสำคัญมากกว่าเงินนี่คือมันเป็นกับดักที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าคนรวยเขาจะไปคิดแบบนี้เขาจะคิดว่าเวลาเขามันสำคัญกว่านะครับเหมือนที่ผมทำทุกวันเนี่ยนะครับทุกเช้าผมก็มานั่งดูเวลาที่เหมาะสมนะครับว่าผมต้องทำอะไรบ้างเวลานี้ต้องทำอะไรบ้างอีกมุมนึงเหมือนกันนะครับว่าเวลาที่ผมไม่มีในการที่ต้องลงพื้นที่หรือไปเยี่ยมแปลงหรือไปหาพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมก็ใช้ในเรื่องของการไลฟ์สดออกสื่อตรงเนี้ยมาบอกกล่าวแล้วมาพูดคุยกับทุกท่านฉะนั้นผมก็ต้องใช้การบริหารจัดการเรื่องเวลานี้ให้เป็นประโยชน์นะครับอย่างที่ท่านเห็นหน้าจอนะตอนนี้เลยนะครับบริษัทเมทาลินพูนทรัพย์99จำกัดนะฮะโดยการนำของผมเนี่ยผมส่งเสริมอาชีพเรื่องโกโก้แล้วเนี่ยผมก็ต้องรับซื้อกลับคืนมานะครับแล้วก็เพื่อมาทำการแปรรูปนะฮะอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นโกโก้นะครับเป็นเม็ดโกโก้แห้งที่เรารับซื้อแล้วเรามาทำการแปรรูปเพื่อจำหน่ายต่อ
นั่นเขาเรียกว่าต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยนะครับก็ยังมีนะฮะอีกมุมหนึ่งผมก็ใช้ในเรื่องของการที่เราเนี่ยรับซื้อแล้วมาแปรรูปเม็ดแห้งจากตรงนี้เนี่ยเราก็มาทำการคั่วแบบนี้ที่เราเห็นนะครับคั่วเพื่อจำหน่ายแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้มีรายได้นะครับคือเราอุดหนุนเขานะอย่างตรงนี้เนี่ยณวันนี้เองเนี่ยนะครับบริษัทเมทาลินพูนทรัพย์99จำกัดเนี่ยเราเองก็มีในเรื่องของผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับในเรื่องโกโก้เนี่ยจำหน่ายในช่องแอปดำนะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูในตะกร้านะครับแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับทุกวันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากทุกคนนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังนะก็สั่งซื้อนะฮะแล้วแต่ท่านนะครับจะสั่งซื้อแบบไหนเป็นจำนวนซองแบบนี้หรือบางท่านอยากจะสั่งซื้อเป็นกิโลบางท่านอยากจะสั่งซื้อเป็นตันตรงนี้ก็สามารถโทรมาพูดคุยกับผมได้นะครับ096 935 2462นะอันนี้ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราเนี่ยประกอบธุรกิจอาชีพแล้วเนี่ยต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยนะครับก็เป็นในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็จำหน่ายเพราะปัจจุบันนี้สินค้าที่ผมนำเสนอและที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยมันก็เป็นสินค้าโอท็อปประจำจังหวัดของกำแพงเพชรนะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ผมเองก็มุ่งมั่นแล้วฝ่าฟันนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างมาแบบนี้อยู่ตลอดนั่นก็คือผมเนี่ยใช้การบริหารเวลานะครับเป็นตัวช่วยใช้ทุกสิ่งทุกอย่างยามว่างเว้นมาไลฟ์สดมาพูดคุยบอกกับทุกท่านแล้วก็ให้ทุกท่านได้รับข้อมูลข่าวสารด้วยพร้อมกับได้รับความรู้บ้างนะครับเป็นวิทยาทานนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อบางท่านเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับบางท่านเป็นเจ้าของสินค้าที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็สามารถใช้ข้อมูลข่าวสารหรือความรู้ตรงนี้มาช่วยปรับปรุงมาบริหารให้กับตัวท่านเองได้นะครับเหมือนผมทำทุกวันนี้แหละครับนะผมก็มีเวลาตรงไหนผมก็ทำตรงนั้นมีเวลาตรงนี้ผมก็มาไลฟ์สดมาพูดคุยบอกกับทุกท่านนะครับนี่ก็สิ่งหนึ่งที่มันตอบโจทย์นะครับแล้วก็บางท่านด้วยนะฮะบางท่านที่สนใจอยากปลูกนะครับเรื่องของโกโก้นะฮะท่านก็โทรมาหาผมนะครับ096 935 2462หรือเป็นเรื่องของหมากนะครับหมากที่ผมนำเสนอเนี่ยมันเป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับเป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกไม่ใช่หมากกลมที่กินกับภูนะฮะมันคนละอย่างกันหมากตัวนี้ณปัจจุบันนี้เองก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะมากๆเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรยังปลูกกันน้อยมากยังเข้าใจเดิมๆอยู่นะครับว่าหมากกลมเนี่ยมันต้องกินกับปูนกับภูใช่ไหมหรือรับซื้อเป็นหมากแห้งใช่ไหมต้องไปตากแดดต้องผ่าซีกไม่ใช่นะฮะหมากตัวนี้เรารับซื้อเป็นหมากสดเลยนะครับยกทั้งทลายเวลาเก็บนะฮะเวลาเก็บผลผลิตเพราะหมากตัวนี้นะครับเราปลูกเนี่ยมันเป็นหมากเป็นไม้ยืนต้นนะครับลงทุนครั้งเดียวนะฮะไร่หนึ่งมันปลูกได้400ต้นนะครับการปลูกของเขาเนี่ยระยะห่าง2 คูณ 2 เมตรนะครับการปลูกนะครับเพราะว่ามันส่งผลในเรื่องของการเก็บผลผลิตครับคนเก็บเนี่ยเขาจะโยนต้นยาวเลยครับเขาจะไม่ลงมาด้านล่างนะฮะมันก็จะช่วยกันเก็บได้ง่ายขึ้นนะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้เลยนะฮะเขาก็ไปแปรรูปนะครับนอกจากหมากตัวนี้ไปทำเรื่องสีทาบ้านแล้วสีย้อมผ้าแล้วสีรถยนต์แล้วก็ยังเป็นสแน็คแบบนี้นะฮะเป็นกลุ่มสแน็คของขบเคี้ยวก็คือเขาเรียกเป็นเปลือกหมากแบบนี้เลยที่ผมให้ท่านดูนะฮะอันนี้เขาเรียกเปลือกหมากนะครับเปลือกหมากตัวนี้แหละครับที่ท่านไหนมีเพื่อนมีญาติอยู่ประเทศไต้หวันท่านก็ลองโทรสอบถามพูดคุยได้นะครับเพราะว่าเขาจำหน่ายกันทั้งประเทศเลยนะครับเป็นของขบเคี้ยวนะฮะเป็นกลุ่มสแน็คอันนี้ก็แล้วแต่รสชาตินะครับแล้วแต่รสชาติอาจจะเป็นรสชาติกาแฟโกโก้เปเปอร์มินต์อันนั้นก็ว่ากันไปตามที่เขาแปรรูปนะครับสุดท้ายเขาก็ใส่ซองแบบนี้นะฮะใส่ซองเนี่ยซองสีดำอย่างนี้บ้างสีแดงอย่างนี้บ้างซองเล็กบ้างซองใหญ่บ้างใส่มาเพื่อจำหน่ายนะครับหลังจากการที่เขาเข้ากระบวนการแปรรูปแล้วนะครับไปต้มไปอบนะครับแล้วก็เพิ่มรสชาติของเขานี่คือปลายทางนะเหมือนที่ผมบอกนะครับว่ามันกลับกลายเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งไปแล้วนะครับคือหมากก็กลายเป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกนั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือว่า
ทุกท่านทั่วไปเนี่ยให้ความสนใจเหมือนกันในเรื่องหมากชนิดนี้นะครับเพราะผมเองนะฮะวันหนึ่งบางครั้งเนี่ยก็รับสายโทรศัพท์จากทุกส่วนเลยนะครับที่โทรมาหาต้องการหมากตัวเนี้ยต้องการปิงหลางตัวเนี้ยมีไหมนะครับเพราะตอนเนี้ยมันขาดตลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรายังปลูกกันน้อยมากสำหรับหมากชนิดนี้นะฮะยังปลูกกันน้อยมากยังไม่ค่อยรู้จักเยอะพอสมควรรู้จักแต่หมากกลมนะฮะหมากกลมเนี่ยเราก็รู้จักกันมานานแล้วครับหมากกลมเนี่ยตั้งแต่สมัยรุ่นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะครับทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็ยังมีแบบทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยหมากกลมนะฮะหมากกลมที่เขาผ่าซีกตากแดดแล้วก็จำหน่ายนั่นแหละครับแต่หมากที่ผมนำเสนอหรือที่บริษัทเมทาลินพูนทรัพย์999จำกัดส่งเสริมเนี่ยมันเป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวโกอินเตอร์นะครับส่งออกนะฮะเวลาเรารับซื้อยกทลายเนี่ยเราก็ส่งออกเพราะว่าผมเองก็ไปดูในเรื่องของการแปรรูปของโรงงานจีนเข้ามาเหมือนกันนะครับไปดูว่าปลายทางเขาทำอะไรได้บ้างนะฮะก็น่าสนใจนะครับท่านที่มีเนื้อที่เยอะๆนะครับหลายร้อยไร่หลายพันไร่ท่านก็แบ่งส่วนนี้มาปลูกเพราะอะไรครับหมากเขาดูแลง่ายมากมันไม่มีเรื่องของศัตรูพืชมารบกวนนะครับมันสามารถปลูกแล้วให้ฝนฟ้าดูแลได้คือปลูกธรรมชาติแต่ด้วยที่เราเป็นเกษตรกรนะครับหรือเราอยากได้ผลผลิตเยอะเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขานะโดยการที่ให้น้ำบ้างเพราะหมากตัวนี้มันไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับให้น้ำบ้างไม่ให้บ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วเราไม่ต้องไปฉีดยาไม่ต้องประคบประหงมนะครับมาดูแลง่ายจริงๆนะท่านที่สนใจอยากปลูกนะครับก็โทรหาผมได้นะฮะ0969352462นะครับหรือจะปลูกโกโก้ก็ได้เหมือนกันนะก็โทรมาหาผมนะครับนะอันนี้ก็อย่างที่เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปนะครับที่เราขึ้นหน้าจอคุยกับทุกท่านนะครับว่าทุกวันนี้ท่านที่เป็นชนชั้นกลางหรือชนชั้นล่างเนี่ยเรามักจะติด4กับดักอย่างที่ผมบอกนี้ไปนะฮะฉะนั้นวันนี้เราก็ลงลึกกันนะครับแล้วก็มาดูวิธีแก้ของเขาเพราะคนที่เป็นชนชั้นสูงนะครับสำหรับคนที่ร่ำรวยเนี่ยเขาจะไม่มี4กับดักตัวนี้เลยอย่างที่บอกไปข้อแรกนะฮะกับดักเรื่องของเงินกับเวลาให้เราคิดมุมกลับนะครับเอาเวลามาเป็นตัวตั้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องเงินมันตามมาทีหลังเราก็ใช้การบริหารจัดการแบบนี้เหมือนผมทำทุกวันนี้นะฮะผมก็เอาเรื่องของเวลามาเป็นตัวตั้งนะครับไม่ต้องเอาตัวเงินมาเป็นตัวตั้งมันจะต้องกลับขั้วกันเราอยากมีเงินทองเยอะๆเราอยากประสบความสำเร็จเราอยากร่ำรวยวันข้างหน้าเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองบริหารเรื่องเวลาให้มากกว่าเรื่องของเงินนะครับแล้วมันก็จะตามมาอันนี้ข้อ1เองนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังรู้ข้อ2กันนะครับข้อ2นี้นะครับก็บอกว่าอย่างนี้ฮะคนที่เป็นชนชั้นกลางกับชนชั้นล่างเนี่ยมักจะติดกับดักในเรื่องของความเพลิดเพลินนะฮะความเพลิดเพลินนะครับส่วนคนชั้นสูงเนี่ยหรือคนร่ำรวยเขาจะไม่ติดกับดักแบบนี้เลยเรามาดูกันครับว่ากับดักที่2สิ่งที่ผมบอกเนี่ยความเพลิดเพลินนี้คืออะไรทุกวันนี้เราก็ยังเป็นอยู่กันนะครับเพราะอะไรครับความเพลิดเพลินตรงนี้กับดักที่เราติดเนี่ยเพราะอะไรฮะทุกวันนี้มันมีในเรื่องของสื่อใช่ไหมครับเรามักจะติดกับดักในการที่ดูซีรีส์บ้างนะครับดูการกีฬาบ้างนะดูหนังความบันเทิงบ้างอันนี้เขาเรียกความเพลิดเพลินที่เราไปติดกับดักกับมันชนชั้นสูงคนรวยเขาจะไม่มีแบบนี้เลยนะเขาจะไม่ดูสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยเขาจะไปดูในเรื่องของข้อมูลนะครับข้อมูลความรู้เรื่องสินค้าว่าทุกวันนี้มันไปถึงไหนแล้วหรือเขาจะไปดูในเรื่องของการตลาดว่าทุกวันนี้การตลาดเนี่ยมันจะต้องทำยังไงนะเห็นไหมครับคนชนชั้นสูงกับคนร่ำรวยจะคิดแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ยผมเองก็ศึกษาในเรื่องของกับดักตัวนี้เหมือนกันว่าเราไม่อยากเพลิดเพลินสิ่งต่างเหล่านี้โดยการที่ผมมาทำการไลฟ์สดมาพูดคุยนะครับมาออกสื่อทุกๆช่องทางนะครับทั้งแอปฟ้าแอปแดงแอปดำนะครับหลายๆช่องทางท่านก็ทำได้เหมือนกันนะฮะเราเอาธุรกิจอาชีพที่เราทำเนี่ยมาเปลี่ยนมุมมองเพื่อไม่ติดกับดักสิ่งต่างเหล่านี้นะครับโดยการที่ไม่ต้องไปดูนิยายไม่ต้องไปดูซีรีส์ไม่ต้องไปดูความบันเทิงไม่ต้องไปดูสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เราหันกลับมาใช้ดูในเรื่องของการตลาดใช้ในการศึกษานะครับอาชีพที่เราทำเหมือนที่ผมส่งเสริมโกโก้กับหมากทุกวันนี้นะครับผมก็เอาในเรื่องกับดักตัวเนี้ยเปลี่ยนมุมมองนะครับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับก็มาทำการไลฟ์สดมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับอย่างน้อยๆผมเชื่อนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรเองหรือท่านที่สนใจจะปลูกเนี่ยท่านก็ย่อมดูนะฮะย่อมดูในเรื่องผมออกสื่อออนไลน์เนี่ยเพราะมันเป็น
มันเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์จริงๆนะครับให้ความมั่นใจนะครับเพราะผมเองเนี่ยเป็นผู้นำนะครับผมดำเนินธุรกิจอาชีพตัวนี้มาของบริษัทเมทาลินเนี่ยเข้าสู่ปีที่8ปีนี้แล้วนะครับผมทำมาตั้งแต่ปี61นะทำแบบนี้อยู่ตลอดนะครับทำทั้งลงพื้นที่นะฮะทั้งตรวจเยี่ยมแปลงทั้งให้วิชาการนะครับแต่พอช่วงหลังมานี้เนี่ยเราก็หาวิธีการวิธีคิดโดยการที่มาทำการไลฟ์สดออกสื่อโดยการที่มาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรโดยการที่มาบอกกับทุกท่านที่สนใจในอาชีพนี้นะครับเรื่องโกโก้และหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวโกอินเตอร์นะฮะท่านไม่เข้าใจตรงไหนท่านติดขัดยังไงโทรมาคุยกับผมได้นะครับ096 935 2462นะฮะนี่คือกับดักที่2นะครับที่แนะนำและพูดคุยบอกกับทุกท่านไปนะฮะลองไปดูนะครับมากับดักข้อที่3กันแล้วกันนะฮะกับดักข้อที่3นี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะอะไรครับเขาบอกว่ากับดักข้อนี้นะฮะถ้าเราเป็นหนี้ผิดประเภทมันย่อมเกิดผลเสียกับธุรกิจที่เราทำอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคำว่าเป็นหนี้ผิดประเภทกับดักข้อ3เนี่ยมันเป็นยังไงผมเองก็พอได้ศึกษาเรียนรู้นะครับมันถึงบางอ้อทันทีเลยมาดูกันนะครับกับดักข้อ3นี้นะเขาบอกยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นชนชั้นกลางอย่างเราหรือชนชั้นล่างเนี่ยมักจะชอบในการที่ไปทำบัตรเครดิตซะส่วนใหญ่อันนี้เรื่องจริงนะฮะชอบไปทำบัตรเครดิตเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะพี่น้องทุกท่านที่ทำงานเอกชนมีเงินเดือน 20,000 30,000 50,000 มักจะติดกับดักตรงนี้นะครับเขาเรียกเป็นหนี้ผิดประเภทถูกต้องครับไปชอบในเรื่องของการทำบัตรเครดิตเพื่อมาไว้ใช้จ่ายหรือบางท่านที่มีรถขับอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะฮะที่มีอยู่แล้วนะอยากจะได้ให้มันดีมากกว่านี้อีกโดยการที่ไปเอามูลค่าตรงนี้ให้มันเป็นหนี้เพิ่มขึ้นนะครับยกตัวอย่างการขับรถสมมติขับรถราคาอยู่ที่100,000 กว่า 200,000 ก็ถือว่าใช้ได้ขับไปทำงานขับไปทำธุระดูแลเขาก็ถือว่าปกติแต่พอดีเราอยากจะได้ใช้รถให้มันดีมากกว่านี้นะครับก็เลยมีรถราคาตั้ง 7-8 แสนหรือเป็นล้านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกับดักหนี้ผิดประเภทเราเองก็สามารถเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดได้ใหม่นะครับเราก็ไม่ต้องไปสร้างภาระตรงนี้ให้มันมากขึ้นเพราะคนรวยเขาจะไม่ทำแบบนี้นะครับคนที่เขารวยอยู่แล้วถามว่าทำไมเขามีรถหลายคันนั่นก็คือในสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยเขามักจะไม่ติดกับดักพวกนี้เลยเขาทำในสิ่งที่เขาทำอยู่เขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็นอยู่เขามีในสิ่งที่เขามีอยู่นั่นแหละครับมันจะสามารถสร้างมูลค่าและเพิ่มให้ตัวเราเนี่ยเป็นชนชั้นสูงได้เป็นคนร่ำรวยได้ฉะนั้นข้อ3นี้เราก็ไม่ต้องไปติดกับดักกับมันแต่ทุกคนนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาว่าเราอยากได้อยู่แล้วมันมีกิเลสของตัวเองอยู่แล้วนะครับเอาไว้ถึงวันนั้นนะครับถึงวันที่เรามีความพร้อมถึงวันที่เราประสบความสำเร็จเราก็สามารถเป็นเหมือนเขาได้นะครับเช่นเดียวกันนะเหมือนผมทำทุกวันนี้นะฮะผมเองก็ทำแล้วก็อยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาอยากจะพูดคุยอยากจะบอกทุกท่านว่าทุกวันนี้ผมประกอบธุรกิจอาชีพอะไรอยู่นะครับทุกวันนี้ผมจะต้องมาออกสื่อบ่อยๆนะครับมาพูดคุยมาไลฟ์สดอยู่บ่อยๆนะครับผมก็อยากเหมือนเขานะฮะเหมือนชนชั้นสูงเหมือนคนที่เขาร่ำรวยจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนกันทุกท่านก็เหมือนกันนะครับที่ชมไลฟ์สดผมหรือชมย้อนหลังเนี่ยท่านก็สามารถทำตรงนี้ได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปติดกับดักให้มันเป็นหนี้ผิดประเภทของอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะอันนี้ก็เรามาดูข้อสุดท้ายกันเลยนะครับข้อ4นะเขาบอกว่ากับดักข้อ4นี้นะครับบางครั้งสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราไม่ชอบนั่นก็หมายถึงว่าอาชีพที่เราทำนะครับเราทำไปอย่างนั้นแหละวันๆหนึ่งเราไม่ชอบกับมันแล้วมันก็จะไม่มีอนาคตกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ฉะนั้นทุกท่านที่รับชมไลฟ์สดผมหรือชมย้อนหลังนะครับท่านลองไปดูข้อ4นี้นะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราชอบไหมอย่างผมทำทุกวันนี้นะฮะทำเรื่องของอาชีพการเกษตรและเรื่องการส่งเสริมส่งเสริมเรื่องโกโก้และหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวโกอินเตอร์เนี่ยถ้าผมไม่ชอบผมไม่ทำมาถึง8ปีนี้ถูกไหมครับปี2ปี3ปีก็อาจจะล้มเลิกไปหรือปัญหาที่ผมเจอปัญหาที่มีอยู่ทุกเรื่องราวที่มันเป็นอยู่ถึงปัจจุบันนี้เลยถ้าผมไม่ชอบผมก็ต้องหยุดละผมต้องไม่เอากับมันไปละต้องเลิกไปละเพราะมันทำให้เราไม่มีอนาคตแต่ตรงกันข้ามครับทุกวันนี้
ผมพยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นผมพยายามจะแก้ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับบริษัทและตัวผมเองก็สวัสดีทักทายนะครับท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะฮะก็ขอบคุณมากๆฝากท่านกดแชร์กันด้วยนะครับเพราะผมมั่นใจว่าสิ่งต่างเหล่านี้ที่ผมมานำเสนอหรือมาบอกกับทุกท่านว่าผมก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับประกอบธุรกิจอาชีพส่งเสริมและรับซื้อผลผลิตกลับคืนเรื่องของโกโก้และเรื่องของหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวโกอินเตอร์นะฮะก็ยังทำเป็นประจำอยู่นะครับฉะนั้นข้อ4นี้นะฮะกับดักตัวนี้ท่านลองมาดูของตัวท่านเองนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราชอบกับมันไหมนะครับสิ่งที่เราทำไปแล้วมันมีอนาคตให้กับตัวเราไหมมันตอบโจทย์ไหมท่านก็ลองดูนะฮะถ้ามันย้อนแย้งกันนะครับมันไม่ตอบโจทย์ของตัวเราเนี่ยท่านก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับถ้าเราไม่ชอบนะเราอย่าฝืนทำถ้าฝืนทำไปแล้วคำว่าร่ำรวยหรือเป็นคนรวยเหมือนชนชั้นสูงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันย้อนแย้งกับตัวเราเองนะฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับลองเช็คลิสต์กับตัวเราดูนะครับว่า4ข้อที่ผมบอกเนี่ยมันใช่ไหมหรือมันขาดตรงไหนที่เราต้องเติมเต็มท่านก็สามารถเข้ามาเติมเต็มกับสิ่งต่างเหล่านี้ได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยืนหยัดและผมทำแบบนี้มาตลอดเข้าปีที่8เนี่ยมันก็บอกให้เรารู้นะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบที่ผมทำอยู่นะครับแล้วก็ผมเองก็เป็นคนที่จะต้องแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามั่นใจกับอนาคตที่มันมีอยู่นะครับทุกวันนี้เราอยู่กับปัจจุบันนะครับเราไม่ได้อยู่กับอนาคตนะฮะอนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อแต่ณปัจจุบันนี้เรารับรู้ได้นะครับฉะนั้น4กับดักที่ผมบอกนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะกับดักที่1อย่าลืมนะครับเราต้องไปดูนะครับว่าเงินกับเวลาอันไหนมันสำคัญกว่าถ้าถามผมหรือชนชั้นสูงคนรวยเขาบอกว่าเวลาสำคัญมากกว่าเงินเพราะมันจะพาให้เราไปหาเงินได้ร่ำรวยมากขึ้นนะครับกับดักที่1นะฮะกับดักที่2เราอย่าทำด้วยความเพลิดเพลินในธุรกิจอาชีพที่เราทำนะครับอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่มันแบบทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ไม่ได้อะไรของตัวเรานะอย่าไปเพลินกับสิ่งเหล่านั้นนะครับกับดักข้อที่3นะครับเราอย่าทำเพื่อหนี้ที่มันผิดประเภทนะอย่างเรื่องที่เราเนี่ยพอชนชั้นกลางชั้นล่างเวลาเราทำแล้วมีเงินนิดนึงเราอยากจะไปทำเรื่องบัตรเครดิตละเรามีเงินนิดนึงเราอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการขับรถละฉะนั้นให้เราเช็คตัวเราเองนะครับแล้วก็กลับมาคิดใหม่เราจะได้เป็นชนชั้นสูงและร่ำรวยเหมือนคนที่เขารวยอยู่แล้วนะครับเราก็ลองเปลี่ยนแปลงดูสุดท้ายของกับดักข้อ4นะฮะก็ทำในสิ่งที่เราชอบนะครับมันจะได้ตอบโจทย์มีอนาคตเหมือนผมทำทุกวันนี้นะฮะฉะนั้นคลิปนี้ผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์นะครับแล้วก็ฝากเป็นวิทยาทานให้กับอีกหลายๆท่านนะครับหรือท่านที่ชมย้อนหลังด้วยนะฮะฝากท่านกดติดตามและกดแชร์ในเพจของบริษัทเมทาลินพูนทรัพย์999จำกัดเพราะด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่ผมทำมาตลอดเข้า8ปีนี้นะครับแล้วก็ยังมีพี่น้องที่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็ที่สนใจที่อยากจะปลูกโกโก้และหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวโกอินเตอร์กันอยู่ตลอดทั่วทุกทั้งประเทศเลยนะครับที่มีความสนใจนะฮะท่านก็โทรมาหาผมนะครับ0969352462นะครับอีกชิ้นหนึ่งสุดท้ายอย่าลืมนะครับอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรของคนไทยเราในเรื่องโกโก้นะครับโดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูปโกโก้นิปตัวนี้ไปรับประทานกันนะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายมากฝากนะฮะฝากในช่องแอปดำนะครับก็ท่านสามารถเข้าไปดูเมทาลินช็อปนะแล้วกดสั่งซื้อกันนะครับหรือท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อเป็นเม็ดแห้งนะครับเอาไปทำการแปรรูปเองคั่วเองนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับซื้อเป็นกิโลซื้อเป็นตันซื้อเป็นซองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ที่ผมนำเสนอนะครับแล้วก็พูดคุยกับทุกท่านนะฮะก็ฝากกดติดตามและฝากกดแชร์กันเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆดีๆนะครับก็จะมานำข้อมูลมาบอกกล่าวนะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับทุกคำถามมีคำตอบนะฮะท่านก็โทรหาผมได้นะครับ0969352462วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดและชมย้อนหลังด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ